ที่ต้นพามาดูวันนี้ครับชื่อว่า Cloud and Shadow House นะครับใช่ครับซึ่งก็เป็นบ้านของพี่น้อง2คนเป็นบ้าน2หลังที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยใช่แต่ว่าพี่สะดุดตรงที่ต้นเล่าให้พี่ฟังตอนที่เราคุยข้อมูลกันนะต้นบอกว่าต้นอยากจะทดลองทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันไม่มีรั้วตรงกลางมันเป็นยังไงหมายถึงเป็นบ้านแบบนี้ได้โอเคครับก็ต้องเกริ่นไว้ว่าปกติเราออกแบบบ้านนะครับเรามักจะเจอออกแบบบ้านกับครอบครัวหนึ่งครอบครัวแต่งานเนี้ยครับมันเป็นการออกแบบให้กับ2ครอบครัวพร้อมๆกันนะครับผมได้เสนอว่าเราทำงานยังไงให้มันหลังเนี้ยมีคาแรคเตอร์พิเศษไอเดียสามารถทำให้2หลังเนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วมันซินเนอร์จีกันส่งเสริมกันทั้งการแชร์พื้นที่อย่างเช่นที่ว่างเนี่ยครับเราไม่อยากมีรั้วระหว่างบ้านเลยก็คือเราเสนอว่าเป็นเปิดโล่งเลยและใช้การวางฟังก์ชันเนี่ยเป็นการวางการสร้าง privacy แทนแล้วก็อยากจะเปลี่ยนจากรั้วทั้งหมดในบ้านนะครับให้มันกลายเป็นเหมือน feature wall แทนล้อมรอบตัวบ้านครับคือสิ่งที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับมันจะมีผนังโค้งอยู่1อันนะฮะซึ่งวิ่งระหว่างบ้านทั้ง2เลยใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นว่าฝั่งนึงเป็นสีดำฝั่งนึงเป็นสีขาวก็คือ Cloud and Shadow แหละตอนนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเรานั่งกันอยู่ที่บ้าน Cloud ครับแล้วบ้าน Shadow ก็คืออีกฝั่งนึงคือตรงข้ามครับซึ่งตรงกลางตรงนี้คือเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนรวมของ2หลังเลยใช่ครับจริงๆมันคือระยะเซตแบ็กเลยครับตามกฎหมายแต่ละหลังเนี่ยต้องมีระยะเซตแบ็กจากกระจกนะครับเข้าไป3เมตรนะครับรวมแล้ว6เมตรฮะถ้า6เมตรเนี่ยเรามีกำแพงกั้นตรงกลางเนี่ยมันจะกลายเป็นส่วนเล็กๆที่ใช้งานไม่ได้เราเสนอว่า6เมตรเนี่ยเราเอามารวมกันแล้วเปลี่ยนให้กลายเป็นที่แชร์กันระหว่าง2หลังเป็นเหมือนบัฟเฟอร์ระหว่างกันด้วยทำลายรั้วไปแต่ยังคงบอร์เดอรี่ขอบเขตเอาไว้ด้วยการแบ่งรอยตัดวัสดุตรงนี้ครับให้เป็นเซนส์ว่าอันนี้คือขอบเขตของที่ดินของ2ครอบครัวพี่น้องครับผมครับแล้วอย่างฟีเจอร์วอลโค้งๆที่ต้นทำมาเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกแบ่งในแง่ไหนบ้างครับคือจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่เราอยากให้2หลังเนี้ยได้จากที่เราคุยลึกๆแล้วชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์เนี่ยแตกต่างกันเยอะมากครับแต่เราอยากให้2หลังเนี้ยมันมีบางอย่างที่มันเชื่อมต่อกันเสมือนเป็นหลังเดียวกันหรือเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเราเลยเลือกที่จะมีบางส่วนเป็นพาร์ทของกันคือผนังผืนนะครับที่เหมือนกับต่างคนต่างโอบแล้วมาเจอกันแล้วก็จะมองจากแปลนเนี่ยมันคือรัศมีของครึ่งวงกลมเส้นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในบ้านเวลามองข้ามไปข้ามมาจะเห็นว่าจะมีบางอย่างที่มันรู้สึกต่อเนื่องและเชื่อมกันแต่จริงๆแล้วมันคนละ material คนละสไตล์กันเลยแบบนี้ซึ่งฟังก์ชันที่ต้นตั้งใจให้เชื่อมกันก็คือส่วน living ของทั้ง2หลังนั่นเองนะใช่ครับอย่างตัวนี้ก็คือเป็นส่วนที่เรานั่งอยู่คือเป็น living นะแต่ว่าสามารถจะเปิดบานเลื่อนได้ใช่ครับแล้วก็เดินเชื่อมต่อกันมาได้ใช่ครับของฝั่งโน้นก็เหมือนกันเลยครับครับบ้าน2หลังที่ต้นเล่าให้ฟังนี้ก็คือหลังขาวเนี่ยเป็นของน้องชายส่วนหลังดำเป็นของพี่ชายนะครับใช่ครับแต่ว่าอยากให้ต้นย้อนเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่าตอนแรกที่ต้นมีการแบบเอาแบบไปเสนอเห็นว่าเรามีการทำหลายออปชันด้วยและออปชันบ้านที่รวมกันเนี่ยก็เอาไว้แบบเหมือนเป็นออปชันท้ายๆอะไรอย่างเงี้ยใช้แอบไว้ก็คือจริงๆตอนเราเสนอเนี่ยเราคุยกับครอบครัวที่ครอบครัวแยกครับแยกกันนะเราคุยกับครอบครัวน้องชายก่อนเราเจอกันก่อนครั้งแรกเสร็จแล้วปุ๊บคุยปุ๊บเหมือนเราคลิกกันน้องชายก็เลยไปเชิญพี่ชายมาให้รูปออกแบบพร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเกิดการมีตติ้งแยกขึ้นมาซึ่งมีเป็นออปชันนะครับซึ่งแต่ละครอบครัวเลือกแบบเดียวกันก็คือเลือกไอเดียที่ต้องการจะเชื่อมกันมีการแชร์กันและมีการแบ่ง privacy กันเป็นแบบหลังนี้ครับเลือกเหมือนกันเลยแสดงว่าตอนแรกแบบแรกๆมันอาจจะเป็นแบบที่ก็หลังใครหลังมันแยกกันไปเลยใช่ครับแต่ว่าไอออปชันที่รวมกันเนี่ยเราเอาไว้สุดท้ายแล้วพี่ก็ชอบตรงที่ต้นก็ตั้งใจที่จะแยกมีตติ้งด้วยนะเพราะสมมติถ้าเกิดเราเอามันกลางบนโต๊ะเดียวกันเลยเขาอาจจะมีความอึดอัดว่าอาจจะคุยลำบากขึ้นเพราะว่าผมอยากให้แต่ละเจ้าของบ้านแต่ละคนครับได้อธิบายความตัวตนชัดเจนเลยแสดงมาชัดเจนเลยว่าเป็นยังไงมันฟรีกว่าเราข้อเป็นคนกลางในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เป็นคนกลางการสื่อสารต่อระหว่าง2ครอบครัวแล้วสุดท้ายก็จะเฉลยว่าทั้ง2บ้านเลือกแบบเดียวกันนะแบบที่มีอิเลเมนต์คอร์ด privacy คอร์ดยาร์ดภายในตัวที่เป็น private คอร์ดตรงกลางที่เป็นคอร์ดแชร์กันแล้วก็มีผนังที่เป็นส่วนหนึ่งที่แชร์กันและกันแบบเดี๋ยวเราเดินมาดูตรงกลางกันนิดนึงนะฮะครับผมจริงๆแล้วบ้าน2หลังเนี่ยมันก็จะเป็นบ้าน3ชั้นทั้ง2หลังเลยใช่ครับแล้วก็คือแยกพื้นที่แยกส่วนกันนะครับแต่แค่ว่าไอ้ฟีเจอร์วอลที่ต้นบอกเนี่ยพอมันแบ่งบางส่วนไว้เนี่ยก็จะเกิดพื้นที่ที่เราสามารถเชื่อมโยงเดินหากันได้กับส่วนที่มันเป็น private แยกออกจากกันหน่อยครับผมแต่ว่าในพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ต้นดีไซน์มาเป็นยังไงเห็นอันนี้คือต้นขานางใช่ครับต้นขานางก็คือมันเริ่มจากว่าเรามีต้นไม้เดิมครับของเก่าเลยอยู่ข้างนอกบ้านเราอยากจะเก็บช่องนี้ครับไว้ให้เป็นช่อง open space กว้างๆจากหน้าบ้านถึงหลังบ้านเลยครับตรงนี้จะไม่มีอาคารบังเลยแล้วก็ต่อเนื่องไปที่ซ้ายด้านหลังเนี่ยครับมันคือคลองครับที่แบบคลองกว้างประมาณเกือบ10 เมตรเลยครับเราก็เลยหยิบตรงนี้ครับให้เป็นเหมือนกับพื้นที่รับลมใหญ่ตรงกลางบ้านครับผม
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยการดีไซน์รั้วเองก็จะเห็นว่ามันเหมือนเบลนกับพวกแลนด์สเคปอะไรนี้ไปด้วยใช่ครับคือเราอยากจะตั้งคำถามเรื่องรั้วสำหรับงานโครงการเนี่ยครับคือหนึ่งอย่างเลยคือรั้วตรงกลางระหว่างที่ดินเนี่ยเราทำลายไปแล้วให้กลายเป็นพื้นที่แชร์กันมีแค่เส้นของวัสดุที่แบ่ง boundary เฉยๆครับถัดไปเนี่ยเราอยากทำลายรั้วด้านหลังเหมือนกันฮะคือไม่อยากจะมีรั้วสูงๆเราเปลี่ยนให้มันกลายเป็นฟีเจอร์ของบ้านไปอย่างเช่นฝั่งนี้ฮะก็กลายเป็นกับน้ำตกว่าฟีเจอร์ที่ระดับลงมาเห็นสีเขียวเป็นระดับเพราะบ้านหลังนี้ชอบพื้นสีเขียวมากๆอยากอยู่แบบในป่าฟิลนั้นครับมันพักผ่อนแต่หลังนี้ก็จะมีการหลอกมิติด้วยการทำให้ผนังเนี่ยมันหนาขึ้นมาเป็นแพนเตอร์แทนแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ด้านหลังของกำแพงอีกทีนึงอะไรแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการตั้งคำถามเนอะที่ทำให้เราก็ได้งานดีไซน์ที่มันน่าสนใจขึ้นมาใช่ครับแล้วก็มันก็แบ่งคาแรคเตอร์ได้ชัดเจนเลยคนนึงก็รู้ว่าโอเคฟังก์ชันฉันไม่ได้ต้องการสระว่ายน้ำก็เป็นแลนด์สเคปเป็นน้ำตกไปอีกคนนึงมีลูกมีเด็กเล็กก็อยากจะมีสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เนอะใช่ครับแล้วก็ยังแชร์กันได้คือที่ดีคือพอเรามีฟังก์ชันที่มันต่างกันครับตอนนี้ฟังก์ชันไม่เหมือนกันเลยนะฮะในแต่ละโซนแต่ว่าเราจะมีบางอย่างที่เราเอื้อกันและกันสามารถมาใช้ได้ครับผมเดี๋ยวชวนต้นมานั่งต่อตรงนี้นิดนึงนะครับผมมองกลับไปก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะใช่ครับแต่ความรู้สึกที่พี่ชอบก็คือเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันทำให้เกิดความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวที่มันจับต้องได้แบบชัดเจนอ่ะแล้วก็ถ้าเราพูดถึงการออกแบบบ้านสำหรับครอบครัวขยายครอบครัวใหญ่ทุกวันนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีหลากหลายวิธีหลากหลายแนวทางเลยแต่อันเนี้ยการที่ต้นทำฟีเจอร์วอลนึงขึ้นมาแล้วก็ทำให้พื้นที่มันอยู่ร่วมกันอ่ะเรารู้สึกได้เลยว่ามันมีความอบอุ่นแล้วมันเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมีแบบกินข้าวหรือยังก็เดินไปแบบกินข้าวด้วยกันได้แบบบ้านที่ทำแบบอาหารจัดเต็มก็บ้านนี้ก็มาทานกันได้ง่ายๆเลยครับมันเรียกกันมาได้อะไรอย่างงี้ใช่ครับผมมองว่าพื้นที่ที่เป็นที่ว่างครับมันมีความหมายมากๆเลยครับแล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายครับก่อนจะไปดูในบ้านกันครับอยากให้ต้นพูดถึงขนาดที่ดินแล้วก็ขนาดของพื้นที่ใช้สอยหน่อยครับผมคือที่ดินนี้อยู่ในหมู่บ้านครับแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยจะเป็น3แปลงติดกันนะครับโดยเจ้าของเนี่ยซื้อทั้ง3แปลงนะครับแล้วก็มาแบ่งกลางเพื่อเป็น2ครอบครัวครับแต่ละแปลงเนี่ยจะอยู่ที่140ตารางวาครับผมรวมแล้วก็คือ280ตารางวาใช่ครับแล้วก็สำหรับพื้นที่ใช้สอยในแต่ละหลังครับก็คือ650ตารางเมตร3ชั้นพอๆกันเลยเท่ากันเลยใช่ครับก็ถือว่าเป็นเคสที่ดีครับในการที่ run through หลังนี้แล้วได้เห็นว่า650เนี่ยทั้ง2หลังเนี่ยมันจัดฟังก์ชันต่างกันความรู้สึกจะต่างกันแบบไหนอย่างเงี้ยครับก็คือแบรนด์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำมิลเลอร์กันหรืออะไรอย่างงี้ไม่มิลเลอร์เลยครับคือไม่ได้เป็นบ้านแฝดใช่คือเพราะเราคัสตอมให้แบบเทเลอร์ให้มันแบบเข้ากับไลฟ์สไตล์เจ้าของบ้านจริงๆโอเคครับเดี๋ยวก็จะให้ต้นพาไปดูบ้านคราวก่อนนะตรงนี้เราสามารถเดินออกไปหน้าบ้านได้เลยใช่ไหมได้เลยครับเดินตรงนี้จะมีถ้าผ่านสวนไปครับจะมีทางเชื่อมระหว่าง2หลังครับนี่เป็นทางเดินครับที่เชื่อม2หลังเข้ากันระหว่างโฟเย่ไปโฟเย่แล้วก็เดินที่หน้าบ้านได้เลยครับครับโอเคฮะเดี๋ยวให้ต้นพาไปครับเชิญครับตอนนี้ก็ให้ต้นพามาดูบ้านหลังแรกนะครับก็คือบ้านคราวก่อนครับผมสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยมีโจทย์อะไรเป็นพิเศษจากเจ้าของบ้างครับโจทย์ของเจ้าของเลยครับก็คือจะมีกันอยู่4คนนะครับที่อยู่อาศัยบ้านหลังนี้คือมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชายลูกสาวนะครับอยากได้บ้านที่เป็นโทนแบบมินิมอลแล้วก็มีแสงเข้าโปร่งโล่งและอยากได้ความละมุนด้วยครับก็คือแสงที่เข้ามาเนี่ยต้องละมุนเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำคอนเทนต์ด้วยครับก็จะทำคอนเทนต์อยู่ในบ้านด้วยแล้วในเรื่องของ exterior ครับมี reference จากเจ้าของบ้านยังไงบ้างไหมก็เรียกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยฟรีมากเลยครับคือปล่อยเราทำอิสระมากเลยซึ่งเราก็นำเสนอเป็นรูปแบบที่ simple แล้วก็เรียบง่ายแบบมินิมอลที่เจ้าของต้องการก็คือถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนกล่องผืนผ้าหน้ายาวครับเรียบเลยแล้วก็จะมีหลังคาสแลบยาวๆอีกชิ้นหนึ่งลอยอยู่เพื่อแบ่งโซนนิ่งให้ชั้นหนึ่งเนี่ยมันแยกออกมาแล้วก็เห็นผนังโค้งเนี่ยชัดนะชั้นบนก็จะกลายเป็นแมสข้างบนนะครับแล้วก็เราจะซ่อนชั้น3ไว้ด้านหลังครับเพื่อให้ตรงหน้าบ้านเนี่ยเห็นเหมือนเป็นพอร์ชั่นบ้าน2ชั้นให้ดูโฮมมี่ขึ้นอีกประมาณนี้ครับตอนแรกพี่ก็มีถามต้นเหมือนกันว่าดูข้างหน้ามันเหมือนเป็น2ชั้นนะแต่จริงแมสชั้น3อ่ะจะอยู่ข้างหลังแทนใช่เราอยากเล่นกับสเกลของการมองมุมมองให้บ้านมันดูน่ารักดูเป็นสเกลที่เข้าถึงได้มากขึ้นโอเคครับแล้วก็มันจะมีไอเดียหนึ่งที่ต้นเล่าให้พี่ฟังว่าบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งใจจะทำให้รั้วเนี่ยมันเตี้ยหน่อยใช่ไม่ได้มีการปิดทึบเท่าไหร่นะเพื่อให้มองเข้ามาได้ใช่คือผมเห็นบ้านทั่วไปครับก็คือเรามักจะกังวลเรื่อง privacy แล้วก็จะเป็นกำแพงเนี่ยทึบตันสูงเลยครับมาแม็ก3 เมตรทุกหลังเลยทีนี้ผมมองว่าไอ้สิ่งนี้มันอาจจะ
ไม่เหมาะกับโครงการนี้เพราะโครงการนี้เราอยู่ในหมู่บ้านที่ privacy อยู่แล้วครับมี security ที่ดีอยู่แล้วเราอยากจะทดลองให้หน้าบ้านเนี่ยมันโปร่งโล่งแล้วก็รับลมแบบเนี้ยครับนะฮะด้วยการทำรั้วสูงแค่1.50 เมตรและเป็นรั้วโปร่งเพื่อให้เห็นมองเข้ามาเนี่ยเห็นตัวสถาปัตยกรรมที่ชัดและเต็มจริงๆเห็นแต่ชั้น1ถึงชั้น3เลยนะฮะว่ารูปแบบสเปซของบ้านมันมีมิติลึกแบบนี้อะไรแบบนี้ครับสำหรับพื้นที่ส่วนด้านหน้าที่จอดรถของบ้านหลังนี้เนี่ยต้นมีการดีไซน์ฟังก์ชันไว้ยังไงบ้างครับผมก็สำหรับตรงนี้ครับผมดีไซน์ให้เป็นที่จอดรถนะครับสำหรับ2 คันแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งๆฮะและอยากจะให้ตรงนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าที่จอดรถนิดนึงมันก็เหมือนเป็นพื้นที่หน้าบ้านอีกอันนึงที่สวยเลยครับก็คือเราทำเป็นหินทรายล้างครับขึ้นมาทำเป็นกระบะตรงนี้เพื่อยกสวนขึ้นมาเพราะว่าต้นโอลิฟเนี่ยมันต้องยกนิดนึงเพื่อกันน้ำเขาท่วมอะไรเงี้ยท่วมรากเขาแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนมุมหน้าบ้านอีกซีนหนึ่งที่สวยเลยครับซึ่งตรงนั้นจริงมันมีมุมนั่งเล่นที่ออกจากภายในบ้านมาได้ด้วยเนาะใช่ครับอย่างตู้ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเก็บอะไรบ้างครับต้นครับผมเราจะดีไซน์ให้มีตู้นี้เสมออยู่ตรงลงรถครับก็คือจะเป็นพวกอุปกรณ์ล้างรถอุปกรณ์ทำสวนแล้วก็จะมีตู้ EV ครับซ่อนอยู่ในด้วยก็คือจะให้มันกลืนกับผนังแล้วก็เมดหรือคนรถเนี่ยสามารถใช้งานง่ายไม่ต้องเดินเข้าบ้านครับผมแล้วก็ในส่วนทางเข้าบ้านเนี่ยจะเห็นว่าต้นมีการทำเป็นสเต็ปขึ้นมาด้วยครับผมเรื่องของการหนีน้ำนะครับเพื่อวันไหนที่ฝนตกหนักเนี่ยบ้านเราก็จะไม่ได้แบบท่วมง่ายๆนะครับแล้วก็อยากยกขึ้นมาเพื่อให้มันมีลูกเล่นนิดหนึ่งครับเป็นระดับแล้วก็เหมือนซ่อนไลติ้งเข้าไปให้ทางเข้าเนี่ยมันดูพิเศษขึ้นในการเนี่ยเรายกขึ้นมาเนี่ยครับด้านข้างเนี่ยเราใช้เป็นม้านั่งได้ด้วยครับครับพื้นที่จอดรถเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงกลางบ้านเหมือนต้นควานให้เป็นแบบว่าคอร์ดเลยใช่ครับเป็นคอร์ดหลักของบ้านครับแล้วก็ตรงนี้มันก็เลยทำให้แสงเข้ามาได้แล้วก็จะเห็นว่ามันเกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างชั้นนะใช่ครับก็คือจะแบบเป็นจุดที่ทุกคนในบ้านเนี่ยจะได้มองเห็นกันจากมุมครับทีนี้พอพูดถึงตัวฟีเจอร์วอลผนังโค้งเนี่ยครับอย่างพื้นที่ในส่วนเนี้ยมันทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างฮะก็หน้าที่ของผนังเลยครับอย่างแรกเลยคือมาสร้างความ privacy ให้กับบ้านจากนอกบ้านจากคนนอกบ้านหน้าบ้านเนี่ยจะมองเข้ามาไม่เห็นคนในบ้านครับด้วยการแบบบางมุมมองครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นการแบ่งโซนนิ่งในบ้านครับอย่างเช่นจากตรงนี้ครับด้านหลังเนี่ยมันแบ่งระหว่างโซนที่เป็นโซนห้อง powder room ห้องทำงานกับโซนโถงบันไดด้วยผนังผืนนี้ครับแล้วก็พอมันวิ่งออกมาตรง outdoor เนี่ยครับมันแบ่งคอร์ดยาร์ดใหญ่ของเราเนี่ยครับให้กลายเป็น2 ส่วนคอร์ดนึงก็คือจะได้ต้นโอลีฟไปคอร์ดนึงจะเป็นแบบเหมือนเฟรมที่มองผ่านมาเห็นเป็นกรอบรูปครับแล้วก็วิ่งตัดมาที่หน้าบ้านเนี่ยครับจะเหมือนกับทำหน้าที่แบ่งระหว่างโฟเย่ทางเข้ากับห้องเก็บรองเท้าครับผมแล้วก็ปลายสุดนู่นฮะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับซุ้มทางเดินสำหรับเชื่อมบ้าน2 หลังครับโอ้จะเห็นว่า1ผนังเนี่ยต้นก็จะเจาะบางทีเป็นซุ้มทางเข้าออกอะไรนะเจาะเป็นฟังก์ชันหรือเป็นหน้าต่างเป็นทางเชื่อมอะไรอย่างงี้บ้างซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าการสร้างผนังโค้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนเพียงแค่กิมมิคหรือเป็นเพียงแค่การแบ่งพื้นที่เท่านั้นนะแต่จริงๆมันมีความหมายมากกว่านั้นนะใช่ครับผมอยากทำให้สิ่งนี้มันมีประโยชน์แบบหลายๆอย่างหลายๆอย่างคือทำ1 อย่างได้หลายๆเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับทีนี้ในส่วนของ texture เนี่ยผนังนี้มันก็ด้วยความที่เหมือนมันเป็นพระเอกเลยอ่ะก็จะเห็นว่าต้นไม่ได้เป็นแบบฉาบเรียบทาสีธรรมดานะครับผมมันจะเป็น texture แบบตอนแรกก็ยังดูไกลๆว่าเหมือนเป็นหินขัดหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเราอยากจะให้มันมี texture ที่พิเศษขึ้นแบบพื้นที่ทั่วไปครับเราอยากให้เป็น texture ที่มันมีโทนสีประมาณสัก 3-4 เลเยอร์พ่นให้มันแบบมีมิติแล้วก็ตัวผิวก็จะมีความหยาบนิดนึงครับระยะใกล้เนี่ยจะเห็น texture ชัดแต่พอเดินมาปุ๊บจะดูเรียบอันนี้คือความละมุนที่เราใส่เข้าไปในงานจะมี texture ที่มองระยะไกลระยะใกล้ที่มันต่างกันครับแล้วตอนแรกเรามีคิดไหมว่าเราอยากจะทำ texture แบบอื่นเช่นเป็นเส้นตั้งหรือเป็นอะไรที่มันใหญ่หรือละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกิดจากอะไรฮะคือตอนแรกเนี่ยเราก็มีการคิดหลายวิธีมากครับแต่เรากลับมาที่จุดเดิมที่ความเรียบความมินิมอลแล้วก็ความละมุนของมันเราเลยเลือกที่จะทำเส้นกรูฟนะครับให้น้อยที่สุดครับสังเกตเส้นกรูฟเนี่ยมันจะมาจากฟังก์ชันการที่เราทำกรอบทำเฟรมครับก็จะเป็นการ alignment เส้นออกมาเส้นก็จะเป็นเส้นนำสายตาครับว่าขอบของซุ้มทั้งหมดเนี่ยจะalignกันให้มันดูเนียบขึ้นอีกซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยผนังโค้งจะเป็น texture นี้หมดเลยใช่ครับอยากให้นึกถึงแบบนี่คือมันคือฟาซาดอีกอันหนึ่งหรือฟีเจอร์วอลอันหนึ่งแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่เราดีไซน์คืออยากจะดีไซน์ให้มันหลุดออกมาหรือลอยแบบ stand alone ก็คือพี่กั๊บจะเห็นว่าความสูงของผนังเนี่ยครับมันจะไม่สูงถึงฝ้าเราอยากให้มันชัดนะครับแล้วก็มันจะเห็น2 ด้านเสมอครับผนังผืนนี้มันจะไม่ได้ถูกรวมไปกับห้องอะไรครับผมครับจริงๆส่วนตัวเราพี่ก็ชอบมากๆเลยนะกับการดีไซน์ตัวผนังโค้งนี้ครับรู้สึกว่าต้นคิดมาแบบในหลากหลายมิติจริงๆทั้งเรื่องฟังก์ชันการใช้งานการแบ่งสเปซของเขานะเราก็ยังคิดถึงแม้กระทั่งว่าเราเองจะไปสัมผัสหรือรับรู้ตัวเขาได้ชัดเจนหรือมากน้อยแค่ไหนนะใช่ครับ
ผนังโค้งที่ถือว่าเป็นฟีเจอร์วอลของบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สีตกแต่งอาคารแบรนด์ซูซูกะนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายพร้อมติดตั้งผลิตภัณฑ์สีตกแต่งอาคารประเภทสี texture อิฐเทียมหินเทียมรวมถึงวัสดุแผ่นสำเร็จรูปประเภท concrete finish แล้วก็ PU panel นะครับแบรนด์นี้เองเนี่ยมีประสบการณ์ยาวนานหลาย10 ปีเลยครับโดยผนังด้านหลังนี้นะครับเขาจะเลือกเป็นสี texture รุ่น Suzuka Granite Multi Color นะครับซึ่งเป็นสี texture เรียนแบบผนังหินแกรนิตชนิด polyurethane resin หรือเป็นที่รู้จักกันว่าสีพ่นระเบิดครับเทคนิคของเขาเนี่ยจะเป็นการพ่นสีให้แตกตัวบนผนังนะครับทำให้เกิดขนาดจุดแล้วก็เม็ดสีที่มีลักษณะเฉพาะคล้ายกับหินแกรนิตธรรมชาติเลยครับซึ่งเราสามารถจะเลือกปรับขนาดของลวดลายได้ด้วยนะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยจะเลือกเป็นลายเล็กๆดูละเอียดแล้วก็มีดีเทลนะครับโดยหลังจากที่เขาพ่นเสร็จเนี่ยจะมีการทาเคลือบใสเกรดโพลียูเรเทนทับหน้านะครับเพื่อช่วยป้องกันคราบฝุ่นคราบทางน้ำไหลคราบตะไคร่น้ำแล้วก็เชื้อราครับนอกจากผนังโค้งที่เป็นพระเอกแล้วเนี่ยนะครับยังมีผนังห้องครัวชั้นหนึ่งที่น่าสนใจครับเขาเลือกใช้สี texture Suzuka Strato Cement Texture ซึ่งจะเป็นสี texture Acrylic Loft เคลือบใสทับหน้านะครับทำให้ผนังเนี่ยดูมีความฟุ้งๆหมอกๆดูสวยงามละมุนไปอีกแบบนึงครับนอกจากนั้นผนังห้องรับแขกและผนังด้านหลังบ้านเนี่ยจะเลือกใช้เป็นสี Suzuka Moderna Coating นะครับซึ่งจะเป็นสีประเภทเดียวกันครับแต่เลือกกันคนละเฉดสีตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี texture ทรายสังเคราะห์พ่นผิวหยาบครับก็จะให้ mood and tone อีกแบบนึงทุกผลิตภัณฑ์ของทางซูซูกะเนี่ยจะได้รับการรับรอง Green Label สิงคโปร์นะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับไม่มีสารระเหย VOC นะครับแล้วก็ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ถือว่าปลอดภัยต่อคนอยู่อาศัยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของทางซูซูกะเนี่ยสามารถจะไปขอตัวอย่างได้นะครับหรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Suzuka Thailand นะครับเขาจะมีคลิปที่โชว์ texture ต่างๆแล้วก็มีคลิปสอนวิธีการทำ texture ด้วยนะครับแล้วพอถึงขั้นตอนการก่อสร้างจริงๆเนี่ยก็จะมีช่างที่เข้าไปสำรวจแล้วก็สอนการเตรียมพื้นผิวหน้างานให้ด้วยนะครับที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของทางซูซูกะเนี่ยก็จะมีการรับประกัน5 ปีตามเงื่อนไขของทางบริษัทครับถ้าเกิดว่าใครสนใจผมจะทิ้งคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับต้นก็พาเข้ามาด้านในแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าไปส่วนของ common area นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับคอร์ดเหมือนเดิมแต่ว่าเดี๋ยวให้ต้นเล่าในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านิดนึงครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างครับผมก็เข้ามาเนี่ยเปิดประตูมาจะเป็น foyer ก่อนครับแล้วก็จะมีเชื่อมต่อไปถึงห้องเก็บรองเท้าแล้วก็มีการยกสเต็ปเรื่องของการฝุ่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของ common area ครับตรงนี้จะเป็น open plan ทั้งหมดเลยครับเปิดโล่งแต่โซนนั่งเล่นทานข้าวแล้วก็ pantry ของฝรั่งของเรานะครับตัวนี้ก็เป็น double room ด้วยนะใช่ครับแต่เป็น double room ที่จะมีกระจกแค่ชั้นหนึ่งถ้าเราอยากจะให้ห้องนี้ไม่ร้อนมากก็คือข้างบนจะเป็นทึบหมดเลยแล้วก็เล่นกับ lighting แทนครับจะมีการซ่อนหลืบไฟให้บรรยากาศแล้วก็เทรดออฟกับการที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระจกพิเศษนะครับกระจกจะหน้ากว้างมากประมาณเกือบ3 เมตรเลยเพื่อทำให้เฟรมเนี่ยมันน้อยที่สุดครับผมทีนี้เราย้อนกลับมาที่ส่วนของคอร์ดกลางนี่ครับก็ยังคงเห็นตัวผนังโค้งฟีเจอร์วอลเนี่ยในอีกมุมหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนมุมที่เราตั้งใจอยากให้คนในบ้านเนี่ยเห็นกันระหว่างนั่งเล่นไปถึงห้องครัวลาคุณแม่ทำอาหารอะไรเงี้ยครับมองผ่านซีนนี้ก็จะเหมือนเฟรมภาพเตรียมไว้เลยครับผมจริงๆระดับตรงนี้อาจจะเห็นไม่เต็มแต่ถ้าเกิดว่านั่งโซฟาอยู่มันก็จะเป็นมุมที่โอเคเห็นต้นแบบเต็มๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมองขึ้นมาเห็นชั้น2ชั้น3ได้นะฮะใช่ครับก็จะเป็นห้องนอนของ Master Bedroom ชั้น2แล้วก็ข้างบนจะเป็นห้องนอนของลูกชายครับก็อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าการทำคอร์ดกลางตรงนี้เนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญมากๆที่มันทำให้เกิดการมองเห็นการเชื่อมโยงกันได้แล้วก็ผนังตรงนี้เองพี่รู้สึกว่าเราก็เห็นองศาของมันในจุดที่มันแตกต่างกันไปนะฮะก็จากนี้จะมองกลับไปไม่เห็นหน้าบ้านแล้วเพราะว่ามันสร้างความ privacy เต็มที่เลยนะครับจะเปิดเฉพาะช่องที่เราเลือกให้เห็นกันเองกับช่องที่เอาไว้เดินผ่านครับมาตรงนี้เราก็เดินผ่านส่วนของผนังนะครับผมแล้วก็จะมีประตูที่เปิดออกมาสู่คอร์ดตรงกลางได้ครับใช่ครับนี่ก็มีมุมนั่งด้วยนะมุมนั่งชิลครับพี่แก๊ปตรงนี้ก็เจ้าของบ้านก็ชอบมานั่งครับตรงนี้คือนั่งเก้าอี้ได้ด้วยแล้วก็ยังนั่งบนกำแพงได้อีกก็คือมันเป็นสตรีทเฟอร์นิเจอร์1 ตัวก็คือต้นก็ใช้ตัวผนังนี่แหละเจาะช่องเป็นช่องทั้งมองทะลุได้แล้วก็นั่งได้ด้วยเป็นฟังก์ชันได้ด้วยพี่ชอบนะเพราะว่าในแต่ละส่วนของบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราได้เดินผ่านได้เชื่อมโยงกับเขาตลอดนะได้ใช้มาตลอดแล้วครับผมครับดีมากๆครับแล้วมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่เมื่อกี้เห็นจากหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ครับครับแล้วก็อันนี้กล้องเราไปอยู่ในส่วนของห้องครัวครับก็เพื่อให้คนดูได้เห็นมุมมองเลยนะว่าจากห้องครัวมันมองทะลุออกมาได้เชื่อมต่อกันครับแต่นี้ก็จะเห็นตัวบ้านครับที่เป็นโซนของ
ห้องนอนนะฮะแล้วก็ระเบียงชั้น2ด้วยครับครับโอเคฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องครัวกันนะต้นได้เลยครับห้องครัวก็จะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับครับผมปกติเจ้าของบ้านเนี่ยเขาใช้ครัวนี้ทำอะไรบ้างนะก็จะเป็นเตรียมกาแฟเตรียมอาหารได้ครับแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ได้ด้วยครับเราดีไซน์ให้เป็นฟังก์ชันที่เป็นครัวอยู่ด้านหลังตรงกลางจะเป็นไอซ์แลนด์ครับแล้วก็เป็นสเกลค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมีไลติ้งที่เป็นแบบผืนผ้าใบแบบนี้ครับให้แสงมันสว่างแล้วก็ผนังที่มี texture ให้มันมีมิติความละมุนขึ้นมาด้วยครับครับอันนี้ผนังมันก็จะดูมีความฟุ้งๆหน่อยนะก็ไม่ได้ใช้เป็นแบบฉาบเรียบทาสีธรรมดานะใช่ก็จะเหมือนคลาวเหมือนแบบเหมือนเมฆอะไรเมฆหมอกอะไรแบบนี้ครับครับใช่อย่างในบ้านหลังนี้เองเนี่ยจริงๆต้นก็มีคุยกับพี่ว่าจะไม่ได้มีผนังที่แบบฉาบเรียบทาสีเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะพยายามเล่น texture กันหมดเลยใช่ครับเพราะอยากให้บ้านที่เป็นโทนสว่างเนี่ยถ้าเราใช้แค่ทาสีขาวเนี่ยผมว่ามันไม่เกิดมูดหรือความละมุนขึ้นมันต้องเกิดการ mix ของ material ของแต่ละพื้นผิวที่ไม่เหมือนกันพอกระทบกระแสก็จะให้ความรู้สึกที่มันแบบละมุนขึ้นไม่แข็งครับผมครับซึ่งอันนี้เองก็เป็นสี texture ของทางซูซูกะเหมือนกันนะครับใช่ครับจากส่วนของห้องครัวมันมีประตูอีก1 บานนะอันนี้เปิดไปเป็นส่วนเซอร์วิสเลยครับก็คือเดินปุ๊บจะเป็นโถงเหมือนกึ่งเซมิเอาท์ดอร์ข้างนอกก็จะมีโซนซักผ้าตากผ้าห้องครัวของเมดแล้วก็ห้องเมดห้องน้ำเมดครับแล้วก็ปีกฝั่งนี้ที่อยู่ฝั่งเดียวกับห้องครัวเลยก็จะมีเป็นห้อง powder room ครับแล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นห้อง multi function room ที่เชื่อมไปกับสระว่ายน้ำหลังบ้านได้ด้วยครับโดยหลังบ้านเองก็จะจากห้องนี้เนี่ยมันก็จะมีสะพานที่เหมือนแบบเราข้ามสระว่ายน้ำได้ใช่เป็นซีนเดินข้ามได้ไปใช้งานรอบๆบ้านได้จริงๆคือในแต่ละมุมของบ้านหลังนี้เนี่ยต้นก็จะพยายามดีไซน์มาเป็นซีนเพื่อให้มันสามารถถ่ายคอนเทนต์อย่างนี้ได้ด้วยใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่าเวลาเราไปดูมันมีความแบบInstagrammable นะสามารถถ่ายได้ดูสวยงามทุกมุมเลยโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น2นะครับครับผมเชิญครับต้นก็พาขึ้นมาชั้น2นะครับโอ้ตรงบันไดนี่เจ๋งมากเลยอันนี้มันคือเป็นผนังโค้งนะใช่ครับก็มันโค้งมาถึงช่วงท้ายของหลังบ้านเนี่ยฮะก็ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของบันไดให้ชั้นทักเป็นเชฟนี้แล้วก็ขึ้นมาเป็นเหมือนกันตกแล้วก็นั่งได้ด้วยครับผนังมันสัมพันธ์กับบ้านในหลายๆส่วนจริงเนาะใช่ครับแล้วก็ความสูงของมันเองก็ที่เราลดแม่ก็เท่ากับฝ้าเนี่ยก็เสมอกับราวกันตกอีกนะฮะก็คือให้มันเป็นเส้น alignment เดียวกันครับส่วนของบันไดเนี่ยก็จะเอาไว้ตรงกลางแล้วก็อยู่ทั้งด้านหลังบ้านนะครับใช่ครับต้นดีไซน์ให้เป็นเหมือนคล้ายๆกล่องไม้แบบนี้เลยใช่ครับอยากให้มีอาร์ตพีซอันหนึ่งอยู่ในบ้านก็คือเป็นบันไดหลักนั่นแหละครับแล้วก็ทำเป็นไม้หมดเลยครับทั้งไฟล์เลยทั้งท้องราวกันตกแล้วก็จะใส่ไลท์ติ้งด้านข้างด้วยครับแล้วก็ให้มันดูเป็นแมสที่หนักแต่ว่ามันเหมือนลอยอยู่ตรงกลางบ้านมันจะไม่ติดกับซ้ายขวาครับสังเกตจะมีแกปอยู่เพื่อทำให้มันเกิดเป็นช่องแสงลงไปถึงชั้นล่างให้ได้ด้วยประมาณครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์นะครับอันนี้เป็นลิฟต์แบบลิฟต์แพลตฟอร์มนี้เนาะใช่ครับก็มีช่องแสงให้ด้วยใช่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันนะครับครับผมเชิญครับก็ยังยืนยันว่าพี่ก็ชอบในส่วนของการดีไซน์ผนังโค้งนี่มากนะครับผมมันเชื่อมโยงกันในหลายๆจุดเลยนะครับตอนนี้เราขึ้นมาตรงชั้น2นี่ก็จะเห็นเป็นโถงทางเดินแบบนี้นะครับให้พูดถึงภาพรวมของแปลงชั้น2นิดนึงครับผมคือขึ้นมาชั้น2นะครับเราจะวางโซนนิ่งเป็น2ปีกเลยครับแยกด้านหน้านี้จะเป็นห้องลูกครับด้านในนี้จะเป็นห้อง master bedroom แล้วก็จะเปิดหน้าต่างแชร์กันเห็นคอร์ดย้ายอยู่ตรงกลางครับส่วนปีกฝั่งหนึ่งที่เป็นห้องลูกเนี่ยมันก็จะมีเป็นคอริดอร์ที่มองไปเห็นดับเบิลรูมข้างล่างแล้วก็เห็นไปถึงสระว่ายน้ำเลยครับครับอย่างหนึ่งที่อยากให้ต้นเล่าก็คือส่วนทางเดินเนี่ยต้นมีบอกพี่ว่าพยายามทำให้มันมีขนาดใหญ่หน่อยใช่ครับก็คือทางเดินบ้านทั่วไปเนี่ยมันอยู่สักประมาณ1 เมตร 1.20 อะไรเงี้ยครับแต่เราทำให้มันมากกว่านั้นประมาณเกือบ1.60 เลยครับทำให้มันมีทางเดินที่กว้างแล้วก็มีสเปซที่สามารถทำดิสเพลย์หรือเป็นชั้นวางของเดี๋ยวจะเห็นบางชั้นครับที่เป็นแบบเป็นบาร์เป็นพันทรีเลยบางโซนเป็นที่นั่งเลยอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็อยู่ที่ไอเดียเรานะเราจะโชว์ของสะสมของตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ครับหรือเป็นชั้นหนังสืออะไรก็ได้ใช่ครับทำให้มันเหมือนตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เจ้าของบ้านอยากให้บ้านเขาเองเนี่ยเป็นเหมือนฉากในการทำคอนเทนต์ได้ด้วยอะไรแบบนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูมาสเตอร์เบดรูมกันครับผมเชิญท่านนี้ครับ
อันนี้ต้นพาเข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับครับผมโอ้เมื่อกี้พอเดินมาเนี่ยพื้นที่มันเชื่อมโยงกับคอร์ดนะใช่แล้วมองทะลุได้หมดเลยคือแบบโปร่งมากสวยเลยฮะเดี๋ยวค่อยๆให้ต้นเล่าให้ฟังไปทีนิดนะครับว่าพอเราเข้ามาในส่วนของ Master Bedroom เนี่ยจริงๆเมื่อกี้เราเจอ Walk-in closet กับห้องน้ำก่อนเลยใช่ครับก็คือผมวางโซนนิ่งให้เข้ามาจากห้อง Master เนี่ยเราจะเจอโซนแต่งตัวก่อนครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับส่วนห้องนอนเนี่ยอยู่ด้านในสุดเพื่อให้แบบความ privacy เวลาเข้าออกไม่พร้อมกันเนี่ยไม่รบกวนกันนะครับก็จะเรียกว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยครับห้องแต่งตัวซึ่งห้องแต่งตัวเนี่ยเราดีไซน์ให้มันเหมือนเป็นครึ่งนึงเป็นฟังก์ชันครึ่งนึงเป็นที่แขวนผ้าแบบเหมือนช็อปสามารถทำคอนเทนต์ได้เหมือนกันครับแล้วก็ห้องน้ำก็จะมีคอร์ดยาร์ดที่มีช่องแสงลงไปแล้วก็ใช้กระเบื้องที่มีแบบ texture แล้วก็การทำแพทเทิร์นแบบไม่ให้เหลือเศษครับครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยใช่แล้วก็จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือจากส่วนห้องแต่งตัวเนี่ยพอเราเดินมาก่อนจะเข้าถึงส่วนพักผ่อนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนทางเดินนะใช่ครับแล้วก็ทำเป็นแบบช่องกระจกที่มองไปเนี่ยก็เห็นหมดเลยใช่ก็เดินมาที่ก็เห็นคนในครอบครัวหมดเลยครับครับแล้วก็จะเห็นเฟรมนึงก็คือเป็นเฟรมเหมือนคล้ายเป็นเบย์วินโดว์ใช่ไหมฮะใช่ของอีกปีกฝั่งนึงนะฝั่งนึงมองเห็นกันได้ซึ่งถ้าเขามองมาก่อนนะครับก็ยัง privacy อยู่เพราะว่าเราใช้โซนนิ่งที่เป็นห้อง walk-in closet ครับบังไว้ส่วนห้องนอนอยู่ในสุดครับก็จะไม่เห็นเตียงครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่มันก็เห็นวิธีการดีไซน์ของต้นที่แบบพี่ว่ามันก็ดูฉลาดแล้วก็ดูแบบเลือกที่จะหลบมุมตรงไหนโชว์ได้ก็โชว์ตรงไหนที่ต้องปิดก็ยังคง private ใช่ครับทีนี้พอด้านในเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแค่เตียงกับโต๊ะทำงานอย่างเดียวนะครับเรามีพื้นที่ตรงนี้ด้วยโซนนี้ครับก็คืออยากให้ห้องนอนเนี่ยมันมีความพิเศษขึ้นอีกให้กว้างขึ้นแล้วก็เป็นพื้นที่แบบเอกเนกครับตื่นเช้ามาอ่านหนังสือหรือว่าก่อนนอนนั่งเล่นนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะเป็นจุดที่เหมือนนั่งอยู่ใน glass house ที่กระจกมันแบบเข้ามุมหมดเลยแล้วก็มองไปเห็นห้องลูกได้เห็นระเบียงแล้วคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับโฟเย่เลยครับที่เป็นกระจกเพราะจริงๆตรงนี้ถ้าสมมติเราทำประตูบานเลื่อนตรงนี้แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นระเบียงก็ได้ใช่แต่พอทำแบบนี้จริงๆเป็นพื้นที่อินดอร์บางทีพี่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีกว่านะใช่ครับหลักๆครับแล้วก็อันนี้ก็ได้วิวหน้าบ้านใช่ครับซึ่งห้องนอนก็จะอยู่ในมุมที่ทึบแต่ยังมีความโปร่งวิวที่ได้จากด้านข้างสเปซที่ยื่นออกมาตรงนี้ครับโอเคเลยฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น3กันต่อครับผมบนชั้น3นะครับครับผมห้องนี้สวยเลยฮะอันนี้ก็คือที่บอกเป็นห้องทำงานเป็นสตูดิโอใช่สตูดิโอถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะครับใช่ครับบนชั้น3ก็คือยังคงเป็นเหมือนชั้น2ก็คือแยกเป็น2ปีกใช่ครับก็แยกเป็น2ปีกครับปีกที่อยู่ตรงกลางใกล้ๆพื้นที่แชร์ขอดย้ายเนี่ยจะเป็นห้องทำงานครับเผื่อว่าเจ้าของบ้านเนี่ยได้แบบเหมือนมองวิวลงไปตรงส่วนที่เป็นสเปซตรงกลางนะครับแล้วก็ฝั่งอีกฝั่งนึงจะเป็นห้องนอนของลูกชายครับครับผมครับแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงกลางที่เป็นทางเดินใช่ครับต้นก็ทำเป็นแบบเหมือนพื้นที่เก็บของเป็นบาร์แพนทรีหยิบน้ำแบบนี้ครับอย่างห้องนี้มีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะอย่างแรกก็คือเราตั้งใจจะมีช่องเปิด3ด้านครับเพื่อที่จะได้คอนโทรลแสงได้การทำคอนเทนต์อาจจะต้องเลือกแสงสามารถ adjust ได้อะไรเงี้ยครับอย่างแรกแล้วก็อยากให้ห้องนี้มันโปร่งละมุนแล้วก็มองเข้ามาได้เห็น texture 2แบบครับแบบแรกก็จะมีความหยาบหน่อยหยาบครุขระหน่อยแบบนั้นจะมีความเป็นเหมือนปุยเมฆอยู่ด้านหลังก็จะเห็นว่าพอ texture มันแตกต่างกันมันก็ให้อารมณ์ความรู้สึกต่างกันนะใช่แล้วก็เขาก็เหมือนสามารถเซตซีนในการถ่ายที่มันแตกต่างกันได้ใช่ครับอันนี้ก็ยังคงเป็นสี texture ของซูซูกะเหมือนเดิมนะครับใช่ครับก็โต๊ะทำงานก็จะแบบวางตรงกลางเป็น open plan เลยครับแล้วก็ขออยากจะเป็นเหมือนกับลอยตัวหมดเลยครับเพื่ออนาคตสามารถย้ายได้เพื่อปรับเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเหมือนกับทำเป็นกึ่ง storage กึ่งชั้นโชว์ถ้าไหนเราแบบอยากจะจัดสวยงามก็รูดม่านเปิดเลยนะเก็บของก็แค่รูดม่านปิดเลยแบบนี้ครับแล้วก็ถ้ามองฝั่งนี้ก็จะเห็นว่ามีแบบโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ครับก็ติดตั้งตั้งแต่ชั้น2ชั้น3ครับขาครบเลยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไปดูบ้านอีกหลังนึงนะครับก็คือบ้าน Shadow House นะครับใช่ครับ